ราะความรีบร้อนของชีวิตและธุรกิจการงาน อาจจะมีบางวันที่ทำให้เราเตรียมอาหารไม่ทันเวลา แต่ร่างกายก็ยังจำเป็นจะต้องได้สารอาหารและพลังงานที่เพียงพอ ขอแนะนำให้ท่านดื่มสารอาหารทดแทน นูทราสตาร์ท เป็นเครื่องดื่มที่มีสารอาหารที่มีเส้นใยอาหารถึง 11 กรัม ช่วยให้การขับถ่ายของคุณเป็นไปอย่างปกติ เติมเต็มด้วยโปรตีนจากเม็ดถั่วเหลืองและเวย์โปรตีน รวมกันได้ถึง 18% พร้อมด้วยวิตามินและเกลือแร่ตามสัดส่วนที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน เสริมด้วยสารระบบภูมิคุ้มกัน ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ เพื่อการมีสุขภาพที่ดี และมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง นูทราสตาร์ท จะให้อะไรกับคุณ ให้สารอาหารและโภชนาการที่สมดุล ช่วยสนับสนุนการจัดการควบคุมน้ำหนักของคุณ นูทราสตาร์ท ดื่มแล้วดีต่อสุขภาพโดยรวมของคุณ โดดเด่นด้วยการเติมสารภูมิคุ้มกัน โฟไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ที่คุณจะหาไม่ได้จากโปรตีนผงโดยทั่วไปในท้องตลาด พร้อมทั้งวิตามินและเกลือแร่ และใยอาหารอย่างเพียงพอ แล้วทำไมถึงจะต้องดื่มนูทราสตาร์ท ก็เพื่อควบคุมการจัดการน้ำหนักของคุณ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมให้พลังงานกับร่างกาย เน้นย้ำส่วนประกอบที่สำคัญ โปรตีนสกัดจากเมล็ดถั่วเหลือง เวย์โปรตีนเข้มข้น อะซิเตรต วิตามินเอ เหล็ก เกลือแคลเซียม วิตามินB1 วิตามินB2 และโฟไลท์ ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ และยังมีส่วนผสมอื่นๆที่สำคัญอีกรวม 25 ชนิด วิธีการเตรียมดื่มนูทราสตาร์ท ก็ไม่ยุ่งยาก ให้คุณเตรียมได้ง่ายๆ เพียงผสมลงในน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าปกติ เขย่าให้เข้ากัน พร้อมดื่มได้ทันที ง่ายและอร่อย จบปัญหาของความรีบร้อน ไม่มีเวลาเตรียมอาหารของคุณ นูทราสตาร์ท เครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยโภชนาการ อยากให้คุณทดลอง ຢາກໄດ້ສິນຄ້າ ຫຼືວ່າຊິສະໝັກເປັນຕົວແທນຈຳໜ່າຍ ສປປ ລາວ ຕິດຕໍ່ໝາຍເລກໂທ 020 5561 4102 ທ່ານສົມພອນ ສີສົມບັດ ເດີຄັບ.